ไม่รู้ผมเมาผมไม่ได้ว่ากับพี่ผมไม่มีอะไรพี่มีอะไรกับผมรู้จักพี่ก็ผมขอโทษพี่ผมบอกให้ผมขอโทษบอกผมมีอะไรกับพี่เข้าใจไหมทำผิดกฎหมายก็เลยฟันบ้างจริงเปล่าจริงนะผมก็รักพี่สาวนี่ไม่เถียงกันหรอกเขาเป็นเอาเรื่องที่เมาครับแล้วเครียดเนาะตอนพี่สาวมาฝันไปฝันป้ายครับอยากจะขอโทษเลยครับแม่ผมขอโทษพี่มากนะครับทุกอย่างแล้วเราไปก็ไม่ได้ตั้งใจเมาใช่ไหมครับครับทีหลังจะไปทำอย่างนี้ครับผมทำป้ายการเลือกตั้งในวันผมว่าจะไปทำเพราะเมืองไทยมันต้องมีการเลือกตั้งต้องเลือกคนดีเข้าไปทำงานนะขอก้าวไปพี่หน่วยให้อภัยนะให้อภัยครับให้อภัยขั้นตอนต่อไปพี่ก็ไปถอนแจ้งความได้ทำรองผู้แจ้งความให้นะครับขอบคุณพี่ครับโอเคครับกลับให้ดีดีกลับให้ดีสวยกลับให้เตรียมใจกลับเลยโชคดีไปผู้เสียหายให้อภัยนะเป็นคดีที่ยอมความได้ขอไปซะนั่นไปไม่งั้นครับโอ้โหสงสารพี่หมดโอกาสเลยเสียไม่ตายมันก็ออกมายุ่งมาบอกเลยนะลองตัดเองเลยอ่ะนะครับใช่ลูกจะมันเลยเขาคนทำป้ายผมนะเมาแล้วมาขอโทษนำพี่สาวมาขอโทษผมก็ผมให้อภัยครับคนไม่เมาแล้วไปทำป้ายนี่ที่หลังจะไปทำนี่มันมีความผิดครับโทษฐานปรับ 6,000 บาทจำคุก3ปีนะครับโทษมันหนักนะครับนานๆจะมีเลือกตั้งทีเองนะครับผมฝากด้วยครับจะไปทำป้ายคนอื่นเขาเลยเกะใครก็เอาไว้ในใจดีกว่าครับนะครับขอบคุณครับ